เดิงแต่ละnày cho con cũng một tôn bạn xuân lúc phải này lúc cháu ta nào này tôi cuộn phơi đỡ phơi đau nào nó nào nè tôm nắm áp đây này lúc có tít lặng như đấy này nào cả nàoสบายดีทุกคนตอนนี้สุขค่อยเดินทางมาฮอดบ้านละกูหรือเขาเอิ้นว่าบ้านมะนายเมืองเซโปนแขวงสวรรณเขตนะแต่ซึ่งเป็นบ้านเดียวกับบ้านละกูที่วิดีโอก้อนๆนั่นแหละเส้นทางการเดินทางวันนี้ช่วงเฮาสิไปหานอนพักผ่อนดูแลเดียวชายแดนเวียดนามทุกคนเลยนะไปติดจอดก่อนติดจอดชายแดนเวียดอันนี้คือคุ้มบ้านมะนายบ้านมะนายจะมีอยู่2คุ้มนะป้าห้วยเบิ้งนั้นแล้วก็ป้าห้วยเบิ้งนี้ช่วงนี้อากาศหนาวหลายอากาศเย็นเย็นข้าคอยจังเกิดมาสู้ข้าอยู่คนเดียวอ้างว้างเดิงแต่ละnày cho con cũng một tôn nào nàoเนาะว่าวันนี้รู้สึกว่าอากาศนี่เย็นผิดปกตินะอุณหภูมินี่ประมาณ18 องศาทุกค่อยว้าวเสกจะสั้นกับไปแล้วนะหมู่บ้านเขตที่ว่าติดจอดเขตชายแดนคนเขตชายแดนเราเวียดนามนี่ส่วนหลายมันอากาศมันหนาวทุกคนนั่งเฝ้าตะไฟเป็นวิดีโอย่ำคำทุกคนเลยบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ค่อยสอนแต่เก่าแหละนะก็เคยมาหลายวิดีโอแล้วล่ะเมื่อนี้พาบอลโนตมากันเลยพาแวะพาทุกคนเที่ยวชมหมู่บ้านก่อนตามที่วิถีชีวิตของพี่ๆน้องๆเขานะโอ้สังเกตบ่เห็นเนาะลงไปเบิ่งลูกหลานเขาก่อนแถวนี้มีโซมมีห้องน้ำนะแถวใจนี่บันส่วนยี่บงบันส่วนลูกไผ่บ่นี่ลูกคอยลูกเจ้าโอ้เอ้ยลูกหลานหลายแล้วฮะบันตัวบันส่วนสแงดเลยหนาวโพดตักน้ำเย็นโอ้เจ้าตักน้ำอยู่นี่นะนี่คือน้ำลิ่นสร้างมาหลายฟ้าหลายปีสร้างมาแต่ปี2004 2005นะน้ำตัวนี้อ่างน้ำนี่ก็ได้หลายฟ้าหลายปีแล้วล่ะทุกคนล้มแล้วเจ้าจะตักเสื้อกระตุกขนาดไหนตะกั่วเปยเด้อเปยดาวโอ้หนาวเนาะหนาวนี่ต้มน้ำอาบได้นี่อาบเพื่อลูกหลานผู้ใหญ่ก็อาบน้ำอันนี้เนาะไม่ละเปยเด้อเต้าได้ไหมมันหนาวกันละต้องได้ต้มน้ำอาบเฮือนไปเฮือนมันหนาวกันละเหินสานบ้านช่องนี่จะเลิ่นมันแล้วแถวนี้ได้เหินแป้นเหินนั้นมันแหละมังดงแป้นดงก้อยเนี่ยน้ำปอกหมอเนี่ยฮะโอ้ลานบ่นี่เจ้าบ่เจ้าเจ้าลูกผู้ใดลูกชัยเนาะได้ลูกได้หลานมันแล้วดงนาวกี่ดงโฮมี่โอ้มีแต่เฮือนก่อเนาะเฮือนก่อไปแล้วบัดชวนบูบลังนึงแต่งวดเลยบูนงวดลังจะบูบลังใช่เนี่ยแกจุดท้ายเดือดกันไหนบนจอถ่ายแล้วจุดจอทำเพื่ออย่างนี้แล้วมั้งก่อนจะจอตรงไหนให้ยิงเลิกไงหมู่คูหลาแถวนี้น้อง
งบล่องบ่ โอ้ยมาหน้า โอ้มันชวนแก มาจอน ลึกแก เล่นหนอ หนาวบ่สะแงดบ่ มานั่งร้องไห้ นอนกันหนาวผมพา โอ้ไฟสิบ่เนาะ โอ้ยพากันมาสักเขิงมาล้างนาอยู่นี่ได้นี่คือจุดที่ปล่อยน้ำอันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำไว้ปล่อยลงมาแต่ผู้จะมาสต็อกไว้อยู่นี่โอ้อองลานอองลูกผมเนาะ ลูกก็ติดหลังอยู่ได้นี่หนาวก็หนาว nào giờ hụa bóp là giờ hụa này áo bỏ vượt sang nghẹt đấy sang nghẹt đây ô nắm anh đi say nắm bà đây có cho say sào khao bru bồn blanc mày nó phải đọc lời sinh ngốc giam chú con xử lý đừng chủ con xử lý vai kệ hả tăng lời nhà kệ nhà lời vái vái chú coi lời cả trà việc kệ cái thằng ấy kìa bạn bài kìa đây là này bệ đồng tiền tiền ô bay chân hoa này hầm cái lờ bắn xuồngเลยchú ơi kìa là đua tới bà hay nữaแม่น้ำสายนี้เขาเอิ้นว่าแม่น้ำห้วยตึงนะและยามหน้าฝนน้ำมันจะไหลยามหน้าแล้งนี่ก็มันจะแห้งชาวบ้านนี่ก็จะมาสักเคืองอยู่นี่นะสักเคืองจากของนี่แหละตักน้ำตักในอยู่นี่บางคนก็ลงมาอาบอยู่ห้วยนี่บรรดา
ผู้ชายก็ขึ้นไปอาบน้ำที่พุทธฮะยั่วแกะจูลงไปนี่เนี่ยจะเป็นนั้นเต็มไปด้วยลงไปหางก็จะมีอีทงหน้าทงหนึ่งทุกคนแล้วก็มีบนหาพักหลายได้พักผู้ตัวควันตัวนั่นก็จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องเวียดนามได้เขาเอิ้นว่าผู้ตะล็อกมันเสริมต่อกับผู้สมุยถ้าว่ามีเห็นสายผู้ตัวนี้ก็จะเห็นเธอมีฝนตกฟ้ามืดแบบนี้แหละทุกคนนะสำอุตุนิยมของคนเขตนี้4 เดือนแดด8 เดือนฝนถ้าผู้เรือยุคจักมาสัมผัสเบิ่งทุกคนยามนี้ก็ยังมีฝนฝอยฝนตกนะเมื่อนี้ก็ยังใครๆแน่มือว่านนี่มีฝนตกแห้งเติบเห็นมีผู้หญิงผู้เดียวเห็นผู้ชายตับเข้าซอยลูกสาวเลยอันนี้เจอเป็นลูกสาวนั่นนี่พอลงมาตับเข้าซอยแม่นี่ไปเพิ่นผู้มีเพิ่นไปหาใบตองมาห่อข้าวต้มอะไรบอกนะค่ะรอจู่มองไปชลาไปชาติจะเก็บปลาชิงสาวนะบุญสาวบันส่วนเดิงแต่แรกไหนแต่เนี่ยโอ้ตาตะปางดงเอามาเฮ็ดฝาเป็นพื้นเป็นละก็เป็นกระดงนะเอามาปูพื้นเฮือนตาตะปางตัดมาตะหน้ามาเนี่ย